ในอดีตการที่จะได้มาซึ่งสินค้าต่างๆต้องมีการแลกเปลี่ยนสิ่งของตามที่แต่ละฝ่ายพึงพอใจซึ่งสินค้าบางชิ้นก็มีมูลค่าและราคาค่างวดที่สูงมากยกตัวอย่างเช่นสินค้าจากโลกยุคโบราณทั้ง6ชิ้นที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ที่มีราคาแพงมากจนประชาชนคนทั่วไปไม่มีกำลังพอที่จะหามาใช้สอยหรือถึงขั้นต้องประกาศให้เลิกซื้อหามาใช้กันเลยทีเดียวครับติดตามทั้งหมดได้ใน6สินค้าราคาแพงจากโลกยุคโบราณครับงานดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำ3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงานโรงแรมหรือเรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. ทองแดงมนุษย์เริ่มนำทองแดงมาใช้งานครั้งแรกประมาณ 7,500 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งถือเป็นหนึ่งในโลหะไม่กี่ชนิดที่สามารถนำมาใช้ในรูปแบบดั้งเดิมได้ในระดับหนึ่งแตกต่างจากการสกัดแร่อื่นๆด้วยรูปแบบการใช้งานที่เรียบง่ายนี้จึงอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่มนุษย์หันมาใช้โลหะเป็นครั้งแรกในอดีตทองแดงมีความเกี่ยวข้องกับพัฒนาการของมนุษย์ในระยะแรกเริ่มที่จะกลายเป็นสังคมเมืองดังที่มีการถือกำเนิดของยุคสำริดที่มักใช้ทองแดงเป็นวัสดุในการทำเครื่องมือสิ่งประดิษฐ์และอาวุธสะท้อนให้เห็นว่ามีการนำโลหะมาใช้งานเพิ่มมากขึ้นอย่างกว้างขวางและเมื่อทองแดงมีมูลค่าสูงขึ้นจึงนำไปสู่การเพิ่มภาคส่วนในการจัดระเบียบเกี่ยวกับทองแดงในหลายๆอารยธรรมปูเส้นทางไปสู่การพัฒนาบ้านเมืองอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและธุรกิจการค้าขายที่ใหญ่ขึ้นนอกจากนี้ทองแดงยังมีความเกี่ยวข้องกับเงินตราด้วยตัวอย่างเช่นในช่วงแรกของสาธารณรัฐโรมันประมาณศตวรรษที่6-3ก่อนคริสตกาลก้อนทองแดงถูกนำมาใช้แทนเงินเนื่องจากมีมูลค่าที่สูงมากภายหลังจึงค่อยมีการนำโลหะผสมที่มีราคาถูกกว่าเช่นทองเหลืองมาใช้ทำเหรียญในช่วงการปกครองของจักรพรรดิจูเลียสซีซ่าส่วนรัชสมัยของจักรพรรดิอัลกุสตุสก็มีการสนับสนุนให้ใช้โลหะผสมทองแดงตะกั่วดีบุกเป็นวัสดุทำเหรียญแทนอีกทั้งชาวโรมันยังได้คิดค้นเทคนิคการทำเหมืองทองแดงซึ่งมีห้องที่มีช่องระบายอากาศและอุโมงค์ที่เชื่อมถึงกันดังที่เห็นได้จากเหมืองทองแดงโบราณของเมืองมูนิกัวทางตอนใต้ของสเปน2. เกลือในขณะที่ทองแดงมีบทบาทในวัฒนธรรมชั้นสูงของมนุษยชาติย้อนกลับไปประมาณ 6,000 ปีก่อนคริสตกาลเกลือนั้นก็มีความสำคัญในหลายวัฒนธรรมโบราณทั่วโลกตั้งแต่จีนอินเดียอียิปต์ยิวกรีกและโรมันโดยเหตุผลที่เกลือมีมูลค่าสูงมากมีอยู่2ประการคือประการแรกมนุษย์มีการใช้เกลือเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารและประการที่2เกลือเป็นส่วนประกอบสำคัญในการถนอมอาหารที่ช่วยให้คนสมัยก่อนสามารถรักษาและเก็บอาหารไว้ได้นานขึ้นด้วยสิ่งนี้ทำให้สามารถขนส่งซื้อขายอาหารจำพวกปลาและเนื้อสัตว์ได้ในระยะทางที่ค่อนข้างไกลมากกว่าเดิมซึ่งหลักฐานทางโบราณคดีที่ช่วยยืนยันความสำคัญของเกลือราคาแพงได้ต้องย้อนกลับไปประมาณ 6,500 ปีก่อนณเมืองโซนิตซาตาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นโรงงานผลิตเกลือโดยชาวเมืองจะใช้กระบวนการต้มเพื่ออบและบรรจุเกลือในบล็อกสำหรับการซื้อขายในทำนองเดียวกันชาวฟินิเซียนก็เดินหน้าค้าขายเกลือเพื่อผลกำไรมหาศาลทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนประมาณหลังศตวรรษที่ 9 ก่อนคริสตกาลส่วนชาวโรมันก็ให้ความสำคัญอย่างมากในการจัดหาเกลือถึงขั้นออกแบบสร้างถนนในยุคแรกๆขึ้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งเกลือทั้งสิ้นนอกจากนี้ในช่วงปลายศตวรรษที่ 6พ่อค้าที่ดำเนินกิจการในแอฟริกาตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารามักซื้อขายเกลือกับทองคำด้วยเหตุนี้เกลือจึงถูกใช้เป็นสกุลเงินในบางส่วนของโลกรวมทั้งเอธิโอเปียที่ใช้แผ่นเกลือเป็นตัวกลางทางการเงินและการแลกเปลี่ยนจนถึงช่วงต้นของศตวรรษที่ 20 3. ผ้าไหมการผลิตผ้าไหมเริ่มต้นขึ้นในจีนยุคหินใหม่และยังเป็นประเทศที่ผูกขาดการผลิตผ้าไหมมานานกว่า 4,000 ปีด้วยข้อจำกัดนี้ทำให้เป็นหนึ่งในสินค้าที่ต้องการมากที่สุดในโลกยุคโบราณเดิมทีผ้าไหมถูกมองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเนื่องจากคุณลักษณะที่แวววาวและคุณภาพของการหักเหของแสงจึงสงวนไว้สำหรับราชวงศ์จีนและขุนนางระดับสูงของอาณาจักรเท่านั้นด้วยมูลค่าที่สูงเช่นนี้จึงมีการใช้ความยาวของผ้าไหม
เป็นมาตรฐานทางการเงินของจีนในราชวงศ์ฮั่นอีกทั้งฮ่องเต้ยังใช้ผ้าไหมเป็นเครื่องบรรณาการอันมั่งคั่งเพื่อช่วยเหลือชนเผ่าซงหนูที่เร่ร่อนทางตอนเหนืออีกด้วยสิ่งที่น่าสนใจคือเกือบ 1,000 ปีก่อนการเปิดเส้นทางสายไหมผ้าไหมถูกซื้อขายเป็นผลิตภัณฑ์หรูหราตั้งแต่จีนไปจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและอียิปต์ซึ่งมีการค้นพบหลักฐานเป็นผ้าไหมในหลุมฝังศพของมัมมี่ที่มีอายุตั้งแต่ 1,070 ปีก่อนคริสตกาลในหุบเขากษัตริย์โดยมักแลกเปลี่ยนกับสินค้ามูลค่าสูงจำพวกทองคำงาช้างหรือม้าความคลั่งไคล้ต่อผ้าไหมนี้ยังส่งผลต่อชาวโรมันในยุคต่อมาที่รุนแรงมากเสียจนวุฒิสภาโรมันพยายามอย่างไร้ผลที่จะห้ามการสวมใส่ผ้าไหมที่มีราคาแพงเทียบเท่าค่าชดเชยรายปีของกองทหารโรมันเลยทีเดียว 4. ไม้สนซีดาสินค้าชิ้นนี้มีความสำคัญทางจิตวิญญาณในวัฒนธรรมโบราณต่างๆยกตัวอย่างเช่นในตำนานของชาวซูเมเรียนต้นสนซีดาถูกยกย่องเทียบเท่าต้นไม้แห่งชีวิตเป็นสัญลักษณ์ของพลังความรู้ที่เป็นความลับความเป็นอมตะอีกทั้งยังมีความเกี่ยวข้องกับ AR หรือเอนกิเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์งานฝีมือความฉลาดและเวทมนต์คาถาซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างต้นสนซีดากับคุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์นี้ยังขยายไปถึงอารยธรรมอื่นๆด้วยดังจะเห็นได้จากสิ่งของเครื่องใช้ที่สร้างจากไม้สนซีดาอันประณีตบรรจงที่ถูกค้นพบในโลงศพของฟาโรห์ตุตันคาเมนอีกทั้งชาวอียิปต์โบราณยังใช้ยางไม้ของต้นสนซีดาในการทำมัมมี่ด้วยนอกเหนือจากขอบเขตความเชื่อทางศาสนาแล้วไม้สนซีดายังมีข้อได้เปรียบจากคุณสมบัติพิเศษในด้านความคงทนกล่าวคือในดินแดนลิแวนต้นสนซีดาของเลบานอนได้รับการชื่นชมว่ามีคุณภาพสูงมีกลิ่นหอมอ่อนๆและต้านทานการเน่าเปื่อยของแมลงได้ส่งผลให้ไม้ชนิดนี้มีราคาแพงมากมักจะถูกนำมาใช้ในการต่อเรือและการก่อสร้างเช่นเดียวกับชาวฟินิเซียนที่นำมาใช้ในการต่อเรือค้าขายชั้นนำที่เดินเรือรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแม้กระทั่งในพระคัมภีร์ไบเบิลยังกล่าวถึงพระราชวังกับศาลาว่าการของกษัตริย์โซโลมอนว่ามีโครงสร้างหลังคาและผนังที่ทำจากไม้สนซีดาเลบานอนที่ดีที่สุดรวมถึงชาวกรีกและโรมันที่เลือกใช้ไม้สนซีดาในการก่อสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆเช่นวิหารเทพีอาร์ทิมิสแห่งเมืองเอฟิซัสและโรงละครเฮโรดิสแอตติคัสในกรุงเอเธนส์หญ้าฝรั่นเหตุผลที่หญ้าฝรั่นมีราคาที่สูงนั้นอาจกล่าวได้ว่ามีสาเหตุมาจากกระบวนการในการผลิตเนื่องจากในปัจจุบันการผลิตหญ้าฝรั่นเพียง1ปอนด์ต้องใช้ดอกหญ้าฝรั่นประมาณ 70,000 ดอกจึงทำให้มีราคาที่แพงเช่นเดียวกับในอดีตที่หญ้าฝรั่นก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่มีราคาแพงที่สุดในโลกประวัติศาสตร์ด้วยโดยย้อนกลับไปในสมัยของชาวซูเมเรียนพวกเขาอาจไม่ได้ปลูกหญ้าฝรั่นใช้เองแต่จะนำเข้าจากดินแดนอันไกลโพ้นของเกาะครีตดังที่มีการค้นพบภาพจิตรกรรมฝาผนังยุคสมฤทธิ์ชิ้นหนึ่งจากพระราชวังคานอสซอสแสดงให้เห็นภาพการเก็บเกี่ยวหญ้าฝรั่นอีกทั้งยังพบภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังใช้หญ้าฝรั่นกับเท้าที่มีเลือดออกของเธอซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการใช้หญ้าฝรั่นเป็นยาสมุนไพรในการรักษานั่นเองทางด้านชาวกรีกและโรมันโบราณจะใช้หญ้าฝรั่นเป็นน้ำหอมหรือเครื่องดับกลิ่นเสียส่วนใหญ่โดยแลกเปลี่ยนจากเครือข่ายการค้าเมดิเตอร์เรเนียนอันกว้างขวางที่ดำเนินการโดยชาวฟินิเซียนนอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าพระนางคลีโอพัตราใช้หญ้าฝรั่นในการอาบน้ำชำระล้างร่างกายก่อนที่จะเผชิญหน้ากับผู้ชายเพื่อช่วยให้พระนางมีเสน่ห์มากขึ้นส่งเสริมประสิทธิภาพในการเกี่ยวพาราศีนอกจากนี้ชาวเปอร์เซียและชาวอินเดียก็ใช้หญ้าฝรั่นเป็นเครื่องบูชาเครื่องเทศยาปลุกกำหนัดและใช้เป็นสีย้อมสำหรับพรมของราชวงศ์เปอร์เซียอันเลื่องชื่อ 6. สีม่วงไทเรียนสีม่วงไทเรียนหรือที่เรียกว่าสีม่วงราชวงศ์หรือสีม่วงจักรพรรดิเป็นสีย้อมสีม่วงแดงชนิดหนึ่งที่ได้มาจากการหลั่งของหอยหนามจึงต้องใช้แรงงานจำนวนมากที่ได้รับการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญสำหรับกรรมวิธีที่ละเอียดอ่อนนี้เช่นคนงานในเหมืองไทยในยุคสำริดโดยคุณสมบัติของสีม่วงไทเรียนนั้นว่ากันว่าจะสว่างขึ้นตามสภาพอากาศและแสงแดดส่งผลให้สีม่วงไทเรียนเป็นหนึ่งในสินค้าที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ชื่อเสียงของสีย้อมที่ได้จากหอยหนามโด่งดังแพร่หลายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ราชวงศ์โบราณขุนนางและพ่อค้าผู้มั่งคั่ง
แม้กระทั่งสินค้าที่มีส่วนประกอบเป็นสีม่วงนี้ก็ยังมีราคาแพงเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเอื้อมถึงโดยมูลค่าที่สูงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ราชวงศ์อาร์คิเมนิดแห่งเปอร์เซียมอบเสื้อผ้าสีม่วงไทเรียนเป็นของขวัญแก่ขุนนางระดับสูงหรือแม้แต่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ยังมีเสื้อผ้าย้อมสีม่วงไทเรียนจำนวนมหาศาลที่ซุกซ่อนไว้อย่างลับๆในคลังหลวงที่เมืองซูชาทางตะวันตกของเปอร์เซีย